สวัสดีค่ะเด็กๆตามที่สัญญากันนะคะครูบิวจะมาเชิญเด็กๆทำเบิร์ดไคท์กันนะคะแบบนี้นี่เองเด็กๆอยากได้หรือเปล่าถ้าเด็กๆอยากได้นะคะต้องมาร้องเพลงให้ครูบิวก่อน1 เพลงเด็กๆจำเพลงที่คิวคิดได้หรือเปล่าที่มีนกเพลงอะไรนะแจ็คกับจิวเด็กช่วยครูบิวร้องกันนะคะ Let's go Two little blackbirds sitting on the hill. One named Jack, one named Jill. Fly away, Jack. Fly away, Jill. Come back, Jack. Come back, Jill. ไงเด็กๆพร้อมแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูอุปกรณ์กันเลยว่าเด็กๆเตรียมกันครบหรือยังนะคะ อันดับแรกก็คือกระดาษ A4 นะคะเด็กๆใช้กระดาษรียูสของคุณพ่อคุณแม่ได้สีเทียนกรรไกรสกอตเทปเชือกและก็ที่เจาะกระดาษนั่นเองมาเริ่มลงมือกันทำเลยเด็กๆระบายสีก่อนนะคะอันดับแรกระบายสีไปที่กระดาษ A4 ของเราทั่วทั้งแผ่นเลยไปเรื่อยๆเลยนะคะให้สีมันเต็มพื้นที่กระดาษไปเลยเด็กๆเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะเด็กๆชอบสีอะไรเด็กๆระบายลงไปได้เลยจะเป็นสีส้มสีเหลืองสีชมพูก็ได้กระดาษแผ่นนี้ของเราจะทำตัวนกกันนะคะโอเคใกล้เต็มแล้วฝั่งนี้หน่อยถ้าเด็กๆระบายไม่ทั่วนกของเด็กๆก็จะไม่สวยนะเด็กๆต้องระบายให้ทั่วทั้งกระดาษไปเลยเสร็จแล้วจากนั้นเด็กๆพับกระดาษครึ่งหนึ่งนี่นะลายยาวพับครึ่งหนึ่งของกระดาษ A4แบบนี้จากนั้นเด็กๆก็แปะสกอตเทปลงไปตรงใต้ท้องของว่าวของเรานั่นเองขั้นตอนนี้เด็กๆใช้กรรไกรต้องระมัดระวังนะคะหรือจะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดสกอตเทปเตรียมไว้ให้ก็ได้จากนั้นเด็กๆก็ใช้ที่เจาะกระดาษนะคะเจาะลงไปตรงใต้กระดาษแบบนี้นี่เอาไว้สำหรับร้อยเชือกอันนี้ตัดเชือกมาครูบิวแนะนำให้เป็นเชือกเส้นเล็กนะคะเพราะว่าจะได้มีน้ำหนักเบาเวลาเด็กๆวิ่งเชือกเบาก็จะทำให้ว่าวขึ้นได้ง่ายแล้วเด็กก็ร้อยเข้าไปนี่นะคะมัดให้แน่นกันเลย
ตัวว่าวเด็กๆจะตกแต่งสักหน่อยเรามาเติมตาให้นกก่อนเพื่อความสวยงามได้เป็นลายของปีกนกแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเด็กๆสามารถตัดถุงพลาสติกมาเติมเป็นหางได้ต่อเป็นหางได้นะคะเพื่อความสวยงามหรือจะตัดเป็นกระดาษแบบนี้แปะไปที่ส่วนท้ายของกระดาษไหนมาดูซิว่าว่าวของเราจะขึ้นกันไหม Are you ready โอเคมาเรามาลองวิ่งกันเลยวิ่งพร้อมกัน2ตัวเลยไปแล้วนะคะว้าวว้าวของเราโอ้โหคู่กันเลยโอ้เป็นไงคะเด็กๆว้าวของเราน่ารักมากเลยเด็กๆออกไปวิ่งเล่นข้างนอกบ้านสนุกมากเลยมีอากาศดีๆแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย At this moment, Teacher Nok and I would like to share to you science activity. This activity is about bubble snake. Yay! So these are the materials that we need. First, plastic bottle. This one. Okay. Find plastic bottle. Next, scissor. We need scissors. Scissors. Okay, next, old socks. Socks. If you don't have old sock, you can use old shirt and then you cut in a small piece. Yeah. Then next, we need liquid bath soap or dishwashing liquid. This one. Then next, we need rubber. Rubber. Then next, we need bowl. Where's our bowl? Bowl. Yes, this one. So, please prepare all these materials. And Teacher Nok and I will come back later. We'll come back again. And then we will make and play bubble snake together. See you See you in our next video. Bye-bye.